ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแล้วมาต่อที่ดอกหางนกยูงคอ V EP ที่2กันเลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเราได้จบงานไว้ตรงนี้ ต่อไปเราจะพลิกงานเราจะขึ้นแถวที่4นะคะขึ้นงานเหมือนเดิมด้วยโซ่3 1 2 3ตรงริมค่ะเสร็จแล้วเราจะถัก F ลงหลักที่2นะคะ3 ครั้งนี่นะคะดูด้านถูกมันจะดูชัดเจนเราจะปักลงหลักกลางนะคะเราปัก F 3 หลักลงไปในหลักกลางหลักที่2นะคะปกติในแพทเทิร์นเพื่อนๆจะเห็นเป็น F 5 หลักใช่ไหมแต่เราใช้ F 3 หลักนะเพื่อความลงตัวของชิ้นงานตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่3 x ลงในโซ่3ของแถวที่แล้วโซ่3แล้วก็ให้ถัก F 3 หลักลงในหลักที่2แบบเดิมกับที่ทำเมื่อกี้นี่ค่ะอย่าลืมนะในแพทเป็น F 5 หลักตรงนี้เราจะถักแค่3 หลักค่ะเราว่า F 5 หลักมันหนาๆยังไงไม่รู้เนาะตัวสีแดงอ่ะเราใช้ F 5 หลักต่อไปนะคะโซ่3แล้วก็ถักมุมค่ะข้ามตรงนี้นะข้ามห่วงนี้เราปักลงใกล้ๆมุมอันนี้คือมุมเราจะปักตรงนี้ค่ะแล้วก็โซ่3แล้วก็ถักลงในมุม F 2 หลักขั้นด้วยโซ่2 F 2 หลักลงที่เดิมในมุมเนี่ยเราจะถักขั้นด้วยโซ่2ตลอดนะคะอย่าลืมโซ่3แล้วก็ X ลงข้างๆตรงนี้นะคะไม่ใช่ตรงนี้นะข้างมุมเลยนี่ข้างๆมุมจะเป็นโซ่3หมดค่ะในมุมจะเป็นโซ่2จำง่ายๆนะเสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ให้พันเข็ม F 3 หลักลงในหลักที่2 F 1 F ครั้งที่2 F 3โซ่3 X ลงในโซ่3แถวที่แล้วโซ่3เสร็จแล้วก็ให้ถัก F 3 หลักลงในหลักที่2ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นแยกซ้ายขวานะคะ1 2 3จะได้ลักษณะนี้นะคะทีนี้เราจะถักโซ่3 1 2 3แล้วให้เรา X ลงบนหลักที่3เห็นไหมคะแถวที่แล้วเป็น F 5 หลักแถวนี้เราจะปักลงกึ่งกลางก็คือหลักที่3นั่นเองปัก X ลงไปค่ะแล้วก็ถักโซ่3แล้วก็ถักลงในลายหางนกยูงนะคะ F 3 หลักลงในหลักที่2เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากใส่เป็น5 หลักตามแพทเลยก็ถักได้นะคะก็แค่ปรับจาก3 หลักเป็น5 หลักอย่างที่บอกเราต้องการ3 หลักเพราะว่าเราว่า5 หลักมันดูหนาๆนะคะโซ่3 X ลงในโซ่3โซ่3แล้วก็ F 3 หลักลงในหลักที่2ฝั่งนี้โซ่3แล้วก็ให้ปัก X ลงบนโซ่3ของแถวที่แล้วนี่ค่ะ1 2 3แล้วก็เริ่มถักลงไปในนี้นะคะ F 3 หลักเราจะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวเลยตรงไหนเป็นมุมเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะปัก X ลงในนี้แล้วค่อยถักมุมในมุมก็คันด้วยโซ่2ให้ถักวนรอบจนสุดแถวถักมาจนสุดแถวเราก็มาจบอยู่ตรงนี้นะคะ F 3 หลักลงไปตรงนี้ก่อนตรงนี้เราอย่าลืมจบด้วย F นะคะปักลงบนโซ่3ของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาปลดจบงานแบบนี้ให้มันเหมือนกันทั้ง2ฝั่งนะคะต่อไปพลิกงานแถวที่5ค่ะขึ้นงานด้วยโซ่3ตรงริมนี่เราขึ้นด้วยโซ่3หมดเลยนะคะแล้วก็ให้ F ลงหลักที่3 หลักนะคะ1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่2 X ลงโซ่3เสร็จแล้วตรงกลางเราจะขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ X ลงโซ่3ฝั่งนี้
แล้วก็โซ่2แล้วก็ถัก F 3 หลักลงในหลักที่2ของแถวที่แล้วตรงนี้จะเป็นฐานดอกนะคะลักษณะนี้ค่ะโซ่2โซ่5โซ่2แล้วก็ F 3 หลักซ้ายขวาทีนี้ปักมุมโซ่3 x ลงข้างๆมุมนี้นะคะ x ลงในโซ่3ตรงนี้แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักมุม F 2 หลักลงไปในมุมขั้นงานด้วยโซ่2 F 2 หลักลงที่เดิมออกจากมุมโซ่3 x ลงในโซ่3ตรงข้างๆมุมโซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมของช่วงดอกถัดไปนะคะ F ลงในหลักที่3 หลักโซ่2 x ลงในโซ่3แล้วก็โซ่5 x ลงโซ่3ฝั่งนี้โซ่2แล้วก็มาถัก F 3 หลักลงในหลักที่2ของฝั่งนี้นะคะได้ลักษณะนี้ค่ะต่อไปเราจะถักโซ่2แล้วก็ให้ถัก F 3 หลักลงบน x แถวที่แล้วนะคะเห็นไหมคะหัวฐานเราเป็น x แถวที่แล้วอันนี้เราจะถัก F 3 หลักลงไป1 2 3แล้วจะไปช่วงลายถัดไปก็โซ่2แล้วก็เริ่มถักเหมือนเดิมค่ะ F 3 หลักลงในหลักที่2 1 2 3โซ่2 x ลงในโซ่3 1 2 3 4 5ตรงกลางถักโซ่5 x ลงโซ่3ฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ F 3 หลักลงในหลักที่2 1 2 3โซ่2แล้วก็ถักลักษณะนี้ค่ะลงบนหัวฐานลงบน x นี่นะคะ F 3 หลักเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบจนสุดแถวเหมือนเดิมค่ะพอมาถึงตรงมุมโซ่3 x แล้วก็ถักมุมนะคะมุมนี่อย่าลืมขั้นด้วยโซ่2นะคะถักยาวไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันฝั่งนี้ค่ะเราถักมาจนสุดแถวฝั่งนู้นขึ้นงานด้วยโซ่3ฝั่งนี้เราต้องจบงานด้วย F ค่ะปักลงในโซ่3ของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาให้เท่ากันปลดจบแถวที่5ต่อไปจะเป็นแถวที่6พลิกงานเราก็จะถักย้อนไปจนสุดแถวฝั่งนู้นนะคะขึ้นงานด้วยโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็ F ค่ะลงในหลักที่2นี่นะคะหลักที่2ดึงขึ้นมาปลดครั้งที่2ลงไปที่เดิมครั้งที่3ก็ลงไปที่เดิมแถวที่แล้วขั้นงานด้วยโซ่2แถวนี้เราขั้นงานด้วยโซ่1เสร็จแล้วเราจะพอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งนะคะปักลงในโซ่5ค่ะดึงขึ้นมาปลด2แล้วก็ปลด2เราจะถักพอ2คอ9ครั้งลงในโซ่5นะคะหลักที่2หลักที่3 4 5 6 7 8แล้วก็หลักที่9เราได้พอ2คอ9หลักลงในโซ่5เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่1แล้วก็ถัก F 3 หลักลงในหลักที่2หรือหลักตรงกลางนะคะปลดหมดค่ะครั้งที่2ครั้งที่3นี่คือฐานดอกนะคะเริ่มขึ้นมาแล้วเข้ามุมโซ่3 x ลงในโซ่3ข้างๆมุมขึ้นมุมโซ่3แล้วก็ปักลงมุม F 2 หลักปลดหมดค่ะขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F 2 หลักลงที่เดิม
ออกจากมุมโซ่3แล้วก็ x ลงในข้างๆมุมตรงนี้โซ่3 f ลงในหลักที่2 3 ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็พอ2 คอหรือพันเข็ม2 ครั้งปลดทีละ2-3 ครั้งทำ9 หลัก2 3 4 5 6 7 8 9ครบ9 หลักก็โซ่1แล้วก็ถัก F 3 หลักลงในหลักที่2 1 2 3ได้ครบ3 หลักให้พันเข็มค่ะปักลงในหลักที่2ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็พันเข็มหรือ F นะคะลงที่เดิมอยู่บนนี้เราจะได้เหมือน V นะคะขั้นงานด้วยโซ่2แล้วเราก็เริ่มถักช่วงลายถัดไปลักษณะนี้ค่ะพันเข็มปักลงในหลักที่2-3 ครั้งของช่วงลายถัดไปเลยนะขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็พอ2 คอ9 หลักลงในโซ่5ได้ครบ9 หลักโซ่1แล้วก็พันเข็มลงในหลักที่2-3 ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็พันเข็มลงในหลักที่2ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็พันเข็มลงที่เดิมนี่นะคะเสร็จแล้วก็ช่วงลายถัดไปก็พันเข็มปักลงในหลักที่2-3 ครั้ง1 2 3แล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ถักพอ2 คอ9 ครั้งลงในช่วงลายถัดไปนะคะระหว่างลายเราจะเหมือน V ขั้นงานด้วยโซ่2อยู่บน3 หลักแถวที่แล้วนี่นะคะตรงไหนทำมุมก็อย่าลืมถักมุมนะคะยาวไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาจบแถวฝั่งนี้กันค่ะเราถักมาจนสุดแถวฝั่งนู้นขึ้นงานด้วยโซ่3ฝั่งนี้เราก็จบด้วย F ลงในโซ่3ของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาให้เท่าๆกันก่อนแล้วค่อยปลดจบแถวที่6ต่อไปจะเป็นแถวที่7เราพลิกงานค่ะขึ้นงานด้วยโซ่3ฝั่งนี้ขึ้นด้วยโซ่3ฝั่งนู้นก็จะไปจบที่ F นะคะอย่าลืมเสร็จแล้วให้พันเข็ม F 3 หลักลงในหลักที่2ของแถวที่แล้ว F 3 หลักลงไปแถวนี้ไม่มีโซ่นะคะก็พันเข็ม2 ครั้งปักลงบนพอ2 คอหลักที่แล้วปลดขั้นงานด้วยโซ่1พันเข็ม2 ครั้งปักลงบนพอ2 คอหลักต่อไปนะคะขั้นงานด้วยโซ่1เราจะถักแบบนี้จนครบทั้ง9 หลักนะคะพอ2 คอโซ่1ลงในทุกหลักเลยหลักที่9ก็ลงไปเช็คงานนะคะให้ครบ9 หลักเสร็จแล้วก็พันเข็มไม่มีโซ่นะคะปักลงในหลักที่2ของแถวที่แล้ว3 ครั้ง1 2 3 1 2 3ปัก X ลงในโซ่3ตรงมุมโซ่3แล้วก็ถักเข้ามุม F 2 หลักโซ่2แล้วก็ F 2 หลักลงที่เดิมออกจากมุมก็โซ่3ตลอดนะคะออกจากมุม X 1 2 3แล้วก็ถักเหมือนเดิม F ลงในหลักที่2-3 ครั้งครบ3 ครั้งก็พันเข็ม2 ครั้งปักลง
พอ2คอแถวที่แล้วดึงขึ้นมาปลดหมดโซ่1แล้วก็พอ2คอลงหลักถัดไปโซ่1จนครบทั้ง9หลักนะคะหลักที่9ก็จะเฉียงออกมาทางนี้ให้เช็คงานนะคะเดี๋ยวหลักที่9มันจะชอบหาย2 4 6 8 9ครบ9หลักก็พันเข็มเลยลงในหลักที่2ของแถวที่แล้ว3ครั้ง F 1 2 3ได้ครบ3หลักให้ X ลงในโซ่2เห็นไหมคะ X ลงไปเสร็จแล้วก็ฝั่งนี้พันเข็ม F 3หลักลงในหลักที่2เลยนี่นะคะกึ่งกลางลายมันจะเป็นลักษณะนี้นะ x ลงในหลักที่2ทีนี้ก็พันเข็มพอ2คอโซ่1พอ2คอขั้นด้วยโซ่1จนครบทั้ง9หลักนะคะพอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วให้ x ลงระหว่างลายเห็นไหมคะระหว่างลายมันจะมีโซ่2เราให้ x ลงไปในนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะช่วงไหนถึงมุมก็ถักมุมค่ะมุมตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวถักมาจนสุดแถวก็จบงานด้วย F ปักลงไปในโซ่3ดึงขึ้นมาปลด2ปลด2จบแถวที่7ค่ะต่อไปแถวที่8พลิกงานขึ้นงานตรงนี้นะคะเราจะขึ้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมแหละแต่ว่าเราจะบวกด้วยโซ่3เป็นโซ่6นะคะในแถวที่8นี่ให้เพื่อนๆระวังนะเพราะว่าเราจะเริ่มถักตรงนี้เป็นเหมือนแผนหางนกยูงแล้วในแถวที่8นี้เราจะเริ่มขยายจุดช่วงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จากโซ่3ปกติเราจะถักโซ่6ในแถวที่8นี่ให้เพื่อนๆระวังนะช่วงลายถัดไปก็เหมือนกันค่ะอยู่ในช่วงลายตรงที่ว่าจะเริ่มถักแผนหางนกยูงหลังจากที่เราได้โซ่6เราก็ปักเข็มลงในหลักที่2ค่ะหลักที่2ของแถวที่แล้วนะปักลงไปเลยปัก x ลงไปแถวที่8เราจะขึ้นงานด้วยโซ่6แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเริ่มถักแผ่นหางนกยูงก็คือ F ค่ะปักลงในพอ2คอหลักที่แล้วนี่เป็นจำนวน5ครั้ง1 2 3 4 5ได้ครบ5ครั้งก็ให้ x ลงในหลักถัดไปนะคะให้ x ลงในพอ2คอหลักถัดไปเลยแบบนี้ค่ะแล้วก็แพนหางเราเรียกแพนหางนะคะมันจะได้จำง่ายๆแพนหาง F ลงในหลักที่3 1 2 3เห็นไหมคะในหลักถัดไปเลย F 5หลักค่ะ1 2 3 4 5ได้ครบ5หลักก็ x ลงในหลักที่4หรือหลักถัดไปเลยนะคะในหลักถัดไปก็ถักแพนอีกค่ะด้วย F 5หลัก1 2 3 4 5ครบ5หลักก็ x ลงหลักถัดไปในหลักถัดไปเราก็ถักแพนด้วย F 5หลักเหมือนเดิมสลับกันแบบนี้นะคะ2 3 4 5แล้วก็ x ลงหลักถัดไปในหลักสุดท้ายเราก็ถักแพนลงไป F 5หลัก1 2 3 4 5แพนหลักสุดท้ายเราจะ x ลงในหลักที่2ตรงนี้นะคะซึ่งจะเหมือนกันซ้ายขวาแพนแถวแรกเราจะมี1 2 3 4 5เราจะมี5แพนแบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักโซ่3 1 2 3ให้เพื่อนๆระวังนะคะช่วงนี้เราจะเริ่มถักขยายเราปัก x ลงข้างๆมุมเห็นไหมคะ x ลงตรงนี้แล้วก็ถักโซ่5 1 2 3 4 5
แล้วให้ x ลงที่เดิมก่อนนะคะแล้วค่อยไปขึ้นเป็นมุมด้วยโซ่3แล้วก็ถักมุม1 2โซ่2แล้วก็ลงในมุม f 2หลักลงไปให้ดูชัดๆนะคะแถวที่8เราขึ้นงานด้วยโซ่6แล้วก็ให้ x ลงในหลักที่2ของแถวที่แล้วเสร็จแล้วก็ทำแพนหลักเว้นหลักนะคะจะได้5แพนเสร็จแล้วโซ่3แล้วให้ x ลงในโซ่3ข้างๆมุมก่อนแล้วก็ขยายงานด้วยโซ่5แล้วก็ x ลงที่เดิมนะคะช่วงลายถัดไปมันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะมันจะขึ้นแอบๆนะคะมาฝั่งนี้เหมือนกันออกจากมุมโซ่3 1 2 3แล้วก็ปักลักษณะนี้ค่ะปักลงไปก่อนแล้วก็ถักโซ่5 x ลงที่เดิม1 2 3 4 5เพื่อจะทำฐานดอกของแถวถัดไปนั่นเองค่ะจะได้เป็นเหมือนห่วงเล็กๆด้วยโซ่5ซ้ายขวาแบบนี้นะคะดอกใหม่ก็จะผุดขึ้นซ้ายขวาซอกๆค่ะเสร็จแล้วก็ถักปกติ1 2 3โซ่3เสร็จแล้วก็ x ลงก่อนค่ะ x ลงหลักที่2ก่อนแล้วก็เริ่มถักแพนด้วย f 5หลักลงพอ2คอหลักแรก f 1 2 3 4 5แล้วก็ให้ x ลงพอ2คอหลักถัดไปแล้วก็สลับมาถักแพนในหลักถัดไปค่ะด้วย f 5หลัก1 2 3 4 5 x ลงพอ2คอหลักถัดไปถักแบบนี้สลับกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดระหว่างดอกตรงนี้ค่ะเราถักมาจนถึงแพนตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะระหว่างดอกให้เรา x ลงไปในหลักที่2ก่อนทีนี้เราจะไปดอกถัดไปให้เราขั้นงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ไปปักลงในหลักที่2ของลายดอกถัดไปนะคะนี่ค่ะตรงนี้ก็จะได้โซ่5ห่วงเล็กๆเช่นกันกับห่วงใกล้ๆมุมซ้ายขวาตรงนี้นะคะเพื่อฐานดอกมันจะขึ้นซอกตรงนี้ระหว่างดอกมันก็จะขึ้นสับหว่างนะคะสำหรับลายดอกหางนกยูงนี้ในแถวถัดไปนะคะก็ถักเหมือนเดิมก็คือถักแพนลงในพอ2คอหลักแรก5หลักนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงในพอ2คอหลักถัดไปในหลักที่3เราก็ถักแพนด้วย f 5หลักลงไปสลับกันแบบนี้นะคะจนครบทั้ง9หลักเราจะได้แพน5ตัวค่ะให้ถักแบบนี้พอมาถึงช่วงลายถัดไปก็ให้ x ลงในนี้ก่อนโซ่5แล้วมา x ในนี้ก็ค่อยถักช่วงลายถัดไปนะคะพอมาถึงมุมค่ะปัก x ลงในนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วโซ่3 x ลงข้างๆนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ให้ถักโซ่5แล้ว x ลงที่เดิมค่อยถักโซ่3แล้วลงในมุมลักษณะเหมือนที่เราถักตรงนี้นะคะถ้าจำไม่ได้ก็มาดูช่วงนี้นะคะพอมาฝั่งนี้ด้านหลังนะคะก็ถักเหมือนเดิมออกจากมุมก็โซ่3 x ลงในนี้ก่อนเสร็จแล้วก็โซ่5แล้วก็ x ลงที่เดิมแล้วค่อยโซ่3แล้วก็มา x ในหลักที่2แล้วก็ถักแพนสลับกับ x นะคะถักยาวไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันฝั่งนี้ค่ะถักมาจนถึงแพนตัวสุดท้ายก็ปักลงไปในหลักที่2จำได้ไหมคะฝั่งนี้เราขึ้นงานด้วยโซ่6ฝั่งนี้นะคะเราจะจบงานด้วยโซ่3แล้วก็ให้ f ลงไปในโซ่4ของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาปลด2ปลด2โซ่3บวกกับไอ f เนี่ย f ก็แทนโซ่3แล้วนะคะบวกกันก็เทียบเท่ากับโซ่6ให้เหมือนกันทั้ง2ฝั่งนะคะเราจะค้างงานไว้ที่แถวที่8นะคะตรงจุดจบแถวเราจะมาขึ้นแถวที่9ใน EP ที่3นะคะวางงานลงให้เพื่อนๆดูเราก็จะเห็นหางนกยูงเริ่มชัดเจนแล้วนะคะงานมันจะย้วยๆไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเวลานั้นเรารีดแล้วค่อยเข้าตัวเดี๋ยวมันก็จะสวยของมันเองนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ